4 สูบ V แคมแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ อันนี้แคมรถซิ่งเลยนะทุกหมื่นโลก็จะเจอ 5,000 6,000 กลายเป็นว่าสวิตช์ใหญ่นี่แพงกว่าสวิตช์เล็กแค่1,000 เดียวเองหลายคนอยากให้ผมพามาชมเจ้า Aprilia RS V4 นะครับนี่อยู่ข้างหลังนี่ละวันนี้เราอยู่กันที่ Motorplex สุขุมวิท 26 มีทั้ง Vespa Piaggio นะครับ Aprilia รวมถึง Moto Guzzi แต่หลักๆที่อยากลองมากที่สุดเลยคือคันนี้เนี่ยบอกตามตรงเกิดมาไม่เคยได้ขับเลยเราไปดูกันหน่อยดีกว่าเพราะว่านี้คือโมเดล Double R นะครับมีโมเดลหนึ่งที่ผมอยากดูมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับเราเข้ามาอยู่ในโชว์รูมของ Motorplex แล้วนะครับในมุมของ Aprilia สัญชาติอิตาลีมีตั้งแต่ช่วงสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2เลยนะครับ1968แต่ช่วงแรกก็จะทำเป็นรถวิบากแล้วผ่านมาช่วงประมาณปี 90 ก็จะทำรถสกูตเตอร์ออกมาขายนะครับในปี 2009 Aprilia ได้ส่งโมเดล RS V4 ไปลงสังเวียน World Superbike และได้แชมป์ในปี 2010 2012 แล้วก็ 2014 จนกระทั่งปี 2015 ทาง Aprilia ได้ส่งรถลง MotoGP ตอนนี้เรามีขายอยู่ 2 รุ่นครับ ก็คือ RSV4 Double R แล้วก็ RSV4 1,100 Factory Double R ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ Double R คือตัวนี้เลยครับ มี 2 สี มีสีเทาแล้วก็สีดำตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ 1,000 ซีซีใช่ครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว Factory นะครับ ก็คืออุปกรณ์หลักๆ อย่างระบบเบรกให้มาเป็น Brembo ทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์ 1,000 ซีซีก็ 201 แรงม้านะครับ แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเหมือนกันกับตัว Factory แต่ว่าส่วนที่ต่างกันเนี่ยก็คือพวกระบบช่วงล่างแล้วก็ล้อคืออันนี้เหมือนจะเป็นตัว Standard ใช่ครับตัว Factory ก็คือจะเป็นตัวแต่งขึ้นไปอีกใช่ครับตัว Factory จริงๆรหัส Factory เนี่ยมาจากการที่มันเป็นสเปคเดียวกับตัวแข่งของโรงงานตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,100 ซีซีครับเยอะกว่า Double R ประมาณ100 ซีซีแรงม้าก็ต้องเยอะกว่าด้วยแรงม้า217 แรงม้าครับเพิ่มมาอีก16ใช่ตัวนี้เป็นคาร์บอนวิงเลตมาจากโรงงานเลยครับแล้วก็จะมีพาร์ทคาร์บอนมาให้เพิ่มช่วยลดน้ำหนักนะครับส่วนแบตเตอรี่ให้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมชกหน้าชกหลังพร้อมกับการสะบัดเนี่ยเป็นของเออร์ลินทั้งหมดแล้วก็ล้อจะเป็นล้ออลูมิเนียมฟอร์สมาให้จากโรงงานเลยได้ล้อฟอร์สด้วยนะครับใช่ครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นท่ออะคาโปวิกสลิปออนสตีลลิกอลถูกกฎหมายตัวนี้เป็นไทเทเนียมได้ไหมครับเป็นไทเทเนียมครับอะคาโปวิกไทเทเนียมเลยใช่โอ้แต่มีความเป็นสเต็ปแบบรถสนามมากเลยจากที่ผมสังเกตเนี่ยเห็นรถที่ขายในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นโอลินที่เป็นไฟฟ้าตัวนี้เป็นโอลินแมนนวลที่แบบว่าสายเซตสนามถูกใจเลยใช่ครับเพราะว่าจริงๆแต่ละสนามเนี่ยการใช้ระบบช่วงล่างไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเซตเป็นสนามไปจะค่อนข้างคมกว่าแต่ผมดูคันรู้สึกว่าคันไม่ใหญ่เลยนะคันค่อนข้างเล็กครับด้วยความที่เครื่องเขาเป็น V4 65 องศานะครับตัวรถจะแคบกว่า1,000 ซีซีปกติที่เป็น4สูบเลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็น้ำหนักจริงๆตัวนี้น้ำหนักตัวค่อนข้างเบามากๆนะครับ180 โลโอ้180 โลอ๋อเพราะมันมีเรื่องคาร์บอนเข้ามาใช่ครับมีทั้งคาร์บอนแล้วก็เฟรมสวิงอาร์มที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดล้อฟอร์สตัวนี้ลดน้ำหนักไปได้เยอะมากๆเลยครับเอาเรื่องนะเนี่ย180 โลกับ217 แรงม้าใช่ไหมครับใช่ครับแรงจริงๆแต่ดูผมมีความรู้สึกว่ามองเนี่ยแวบแรกเลยผมมีความรู้สึกว่ามิติมันเหมือนไซส์มันใกล้เคียงกับพวกคลาส600เลยนะใช่ครับดูแบบดูไม่ใหญ่ดูไม่เหมือนเครื่องไม่ไซส์ไม่เหมือนรถเครื่อง1,100อ่ะใช่แล้วครับและอย่างตัว Double R ก็คือจะเป็นอารมณ์เดียวกันใช่ไหมแต่ก็คือขนาดมิติใกล้เคียงกันไหมครับมิติเหมือนกันทุกอย่างเลยครับอย่างที่บอกว่าแตกต่างกันที่ออปชันล้อเป็นล้ออลูมิเนียมคาสนะครับแล้วก็โชคหน้าหลังกับการสะบัดจะเป็นของซาร์ดจะดรอปสเปคลงมานิดนึงแล้วอย่างราคาต่างกันเยอะไหมครับราคาต่างกันอยู่ประมาณ 200,000 บาทครับ 200,000 บาทตัวนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ949,999 ครับส่วนตัวนั้น1,149,999 โอ้แต่คันนี้ของใช้ก็ว่าเห็นของก็ตกใจเหมือนกันนะล้อฟอร์สโชคโอลินปั๊มเบมโบนะครับคาลิเปอร์เบมโบแล้วมาแบบ
ทุกอย่างคือสเต็ปรถสนามมาเลยมีควิกชิปเตอร์ด้วยใช่ครับ Quick Shifter ทั้งขึ้นทั้งลงเลยใช่แล้วก็มีโหมดการขับขี่3โหมดแต่โหมดการขับขี่ของ Aprilia เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับชาวบ้านนะครับคือเขาไม่ได้ตอนแรงม้าลงโหมดการขับขี่เนี่ยแต่ละโหมดจะแตกต่างกันที่การตอบสนองของคันเร่งแล้วก็ Engine Brake ในโหมดที่ในโหมด Racing นะครับโหมด Race เนี่ยEngine Brake จะต่ำที่สุดช่วยให้เวลาเราใช้ Engine Brake เนี่ยรถมันไม่เสียอาการนะครับแต่การตอบสนองคันเร่งจะไวที่สุดก็คือบิดนิดเดียวรอบขึ้นอย่างเร็วเลยแต่แรงม้าเท่ากันทั้งหมดครับคือเอาง่ายๆเลย3โหมดนี้ถ้าเรา full total มาแรงม้าไปชน217ตัวหมดใช่เพียงแต่โอเคถ้าโหมด race มันก็จะมาไวมันก็จะมาไวแล้วก็ Engine Brake น้อยใช่แล้วตัวนี้ก็เป็นประกอบที่อิตาลีด้วยประกอบอิตาลีทั้งหมดครับทุกคันใช่นำเข้า 100% ก็มุมนี้จะเป็นมุมอัลพิเลียนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมของโมโตกุซี่กันต่อเลยดีกว่าอย่าบอกว่าเมื่อกี้อัลพิเลียว่าแบรนด์เก่าแก่นะครับโมโตกุซี่นี่เพิ่งครบ100 ปีนี้พอดีนะครับจากชาร์ตนี่ครับมีไทม์ไลน์ด้วย First Factory 1921นะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วโมโตกุซี่ถือกำเนิดขึ้นมาที่ประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็สังเกตว่าเขาจะมีไทม์ไลน์เนี่ยลงสนามแข่งมาตลอดเวลาเลยแข่งมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจะมีจุดเปลี่ยนก็คือจะเป็นช่วง1960นะครับไม่เชิงจุดเปลี่ยนดีกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีรถปัจจุบันที่เราเห็นโมโตกุซี่ในยุคปัจจุบันนะครับนั่นคือรถที่เป็นเครื่องยนต์สูบ V ในโมเดลแรกพัฒนาตั้งแต่1960เลยเราจะได้ยินคำว่าสูบ V มานานแล้วแต่สูบ V ส่วนใหญ่เขาจะวางตามแนวรถคือสูบหน้าแล้วก็สูบหลังแต่อันนี้จะเป็นสูบซ้ายสูบขวาอย่างนี้นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากแล้วจากที่สังเกตเนี่ยเลเยอร์เครื่องยนต์เขาวางคล้ายๆกับสไตล์รถยนต์เลยนะเนี่ยชุดเกียร์จะอยู่ด้านนี้ครับคัทก็น่าจะวางประมาณนี้โดยปกติเราจะเห็นชามคัทอยู่ฝั่งนี้หรือว่าไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานะครับอันนี้เขาจะวางตามยาวมาเลยในส่วนของคัทนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือได้เรื่องเพลาขับด้วยโมโตกุซี่นี่เป็นอารมณ์นี้เกือบทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับที่เป็นสูบวีใช่อยู่ละสูบวีวางขวางใช่ครับสูบวีวางขวางแล้วก็เป็นชุดเกียร์วางนี้แล้วก็เป็นเพลาขับอย่างนี้ทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับทุกรุ่นเลยครับก็จริงๆแล้วเข้าใจถูกแล้วครับโมโตกุซี่ใช้เครื่องยนต์ของรถยนต์เป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์รถยนต์เลยครับเพราะบล็อกเนี้ยเคยทำให้เฟียสส่วนการวางเลเยอร์เครื่องแบบนี้ครับก็คือเป็นห้องเครื่องนะครับแยกกับห้องเกียร์ซึ่งปกติรถยนต์เราก็จะเห็นน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์แยกกันถูกไหมครับแล้วก็คัทเนี่ยเป็นคัทหวีแล้วก็ต่อมาที่เพลาเลยเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้คือเครื่องยนต์รถยนต์ที่เอามาใส่ในเฟรมมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยให้ผลในเรื่องของการดูแลรักษาที่ค่อนข้างถูกแล้วอารมณ์นี้น่าจะเขาเรียกว่าทนด้วยเพราะว่าด้วยความที่เพลาขับเนี่ยไม่ต้องคอยมานั่งเปลี่ยนโซ่ไม่ต้องคอยมานั่งตั้งโซ่ละใช่ก็คือขับคันนี้จริงๆไม่ต้องกลัวเปื้อนน้ำมันเลยครับเพราะภายนอกรถจะไม่มีน้ำมันจะไม่มีจาระบีอะไรเหลืออยู่เลยมันจะอยู่ในระบบปิดทั้งหมดง่ายๆเลยคือเหมือนรถยนต์ใช่แสดงว่าถ้าผมเปลี่ยนถ่ายน้ำของเหลวเนี่ยก็ต้องมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายถูกต้องครับแล้วหวีก็คือแสดงว่าเป็นที่เมื่อกี้บอกก็เป็นหวีคัทเหมือนรถยนต์ที่เป็นคัทแห้งเลยใช่โอ้มันก็คือเครื่องยนต์รถยนต์มันคือเครื่องยนต์รถยนต์นี่แหละครับใช่แต่ประเทศตรงนี้นี่แหละที่มันเป็นสูบวีออกมาอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ให้ผลดีมากๆเลยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับเพราะว่าทั้ง2สูบเนี่ยรับลมทั้งคู่เพราะฉะนั้นความร้อนสะสมจะไม่มีนะครับส่วนใต้อ่างน้ำมันเครื่องก็จะมีครีบอีกส่วนหนึ่งเพื่อระบายความร้อนน้ำมันเครื่องแล้วก็ภายในเนี่ยจะมีออยล์เจ็ตสเปรย์ฉีดน้ำมันใต้ลูกสูบเพื่อลดความร้อนอีกทีหนึ่งซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเป็นห่วงโมโตกุซี่ว่าจะร้อนไหมนะครับเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ยใช้ระบบระบายความร้อนด้วยลมทั้งหมดเป็นแอร์คูลใช่ซึ่งอย่างในตัวช่วยที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเย็นเลยครับพอเป็นใช่เพราะไม่เห็นหม้อน้ำนะครับแสดงว่าการที่เป็นแอร์คูลนี่น้ำหล่อเย็นก็ไม่ต้องไปยุ่งมันอีกไม่ต้องยุ่งเลยครับผมชอบนะบางทีคนไทยเราจะติดว่ารถต้องมีหม้อน้ำแต่ส่วนตัวผมกลับชอบรถแอร์คูลมากกว่าเพราะถ้ารถแอร์คูลเซอร์วิสถึงความร้อนมันไม่มีขึ้นอยู่แล้วน้ำมันเครื่องเราใช้ถึงเราเปลี่ยนให้ตรงนะมันไม่มีความร้อนขึ้นอยู่แล้วแต่ที่ดีคือมันไม่ต้องมานั่งเซอร์วิสอะไรให้มากมายขอลองคอมหน่อยนะครับเชิญเลยครับตัวนี้จะเป็นรุ่น V7 ใช่ไหมครับ V7 3 Stone ครับซึ่งในตระกูล V7 ทั้งหมดเนี่ยจะมีพื้นฐานมาจากตัวนี้ทั้งหมดเลย
นะครับ V7 จริงๆแตกลายออกไปเยอะมากจะเป็น Special Edition ครับ เป็น Limited Edition ด้านหลังเนี่ยครับซึ่งมีพื้นฐานมาจากตัวนี้ทั้งหมดเหมือนตัวนี้เป็นตัวสแตนดาร์ดแล้วก็จะเป็นตัวที่ ใช่ แต่งกันออกไปใช่ครับโอ้แต่ผมคอมแล้วรู้สึกว่าไม่ใหญ่เลยนะครับถังน้ำมันนี่รู้สึกว่าเรียวมากเลยใช่700ซีซีใช่ไหมครับ700ซีซีครับแล้วถังน้ำมันเรียวๆแบบนี้21ลิตรเป็นไปได้ไงมีถึงข้างใต้เหรอไม่มีครับมีแค่นั้นแหละ21ลิตรเมื่อกี้ผมเดาว่าน่าจะมีประมาณแค่16-17นะถ้าเพราะว่า21นี้เครื่องเขาออกไปด้านนอกเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถังน้ำมันเองจะเป็นถังน้ำมันเต็มใบเลยจะไม่มีตัวเครื่องอยู่ข้างในที่คอยแบบให้ถังน้ำมันเว้าหลบนึกออกอ๋อใช่ปกติมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่เขาวางไม่ว่าจะเป็นสูบตั้งหรือสูบ V ที่เป็นวางแนวยาวเนี่ยใต้ถังเขาจะเว้าใช่มันต้องเว้าหลบคือถ้าเราเจ้านี่หงายถังออกมาดูจะเห็นเลยว่ามันเป็นเว้าลงไปนี่เป็นใบเต็มก็ว่าทำไมดีไซน์มันดูเล็กแต่ไปถังดูใหญ่ดีจังเลยและอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำหนักครับเจ้านี่ดูภายนอกค่อนข้างจะดูแล้วน่าจะหนักแต่จริงๆน้ำหนักแค่ประมาณ180กว่ากิโลเท่านั้นเองโอ้ถือว่าไม่หนักนะครับค่อนข้างเบาครับคือน้ำหนักใกล้เคียงกับรถสปอร์ตเลยเหมือนเอาพิเลียเลยใช่ผมดูจากหน้าตาคิดว่าน่าต้องมีประมาณ200กิโลกรัมขึ้นนะแล้วก็เนี่ยผมสูง168ก็ส้นถึงพื้นนะครับส้นถึงพื้นเลยเจ้าพวกนี้จะเป็น Limited Edition นะครับซึ่งจะมีดีไซน์บางจุดแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนนะครับมา2ตัวคาร์บอนดาร์กและคาร์บอนชายคำว่าคาร์บอนคือแก้มข้างนึงก็จะเป็นคาร์บอนฝาข้างบางคนหน้าบางคนหลังเป็นคาร์บอนครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆนะครับโอ้ผมเชื่อแล้วว่าเครื่องยนต์รถยนต์จริงๆไดสตาร์นี่เหมือนรถยนต์เลย ไม่เหมือนไดสตาร์มอเตอร์ไซค์ใช่ครับนี่คือไดรถยนต์อารมณ์เหมือนรถยนต์เลยนะเนี่ยแล้วก็มีเป็นฝาแดงนะครับพวกนี้ก็ประกอบที่อิตาลีเหมือนกันประกอบอิตาลีทั้งหมดครับตะกี้ที่ดูในบอร์ดตั้งโรงงานที่แรกปี1921ครับทุกวันนี้ก็ยังใช้โรงงานนั้นอยู่ดูนี่อยู่ใช่และมีที่เดียวก็คือขยายความใหญ่โตของโรงงานขึ้นแต่ว่ายังใช้ที่เดิมครับคือ Moto Guzzi เนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะครับเขาจะไม่ยอมใส่อะไรเพิ่มจนกว่าจะโดนบังคับหมายความว่าก่อนหน้านี้ตอนปี15เนี่ยกฎหมายอิตาลียังไม่ได้บังคับเรื่อง ABS และ Traction Control นะครับพอบังคับขึ้นมาในปี16เขาก็ออกโมเดลใหม่ขึ้นมาเพื่อใส่ ABS และ Traction Control เข้าไปเพราะเขากลัวว่าไอ้ระบบพวกนี้มันจะไปทำให้การเซอร์วิสยุ่งยากขึ้นเพราะผมดูแนวคิดเป็นแนวคิดที่ออกแบบรถมาให้แบบเน้นเซอร์วิสแบบเรียบง่ายเลยนะทุกอย่างมันเห็นหมดเลยอะคือถ้าเกิดคนที่แบบคุกคีซ่อมมอเตอร์ไซค์เองนะเราจะรู้อ๋อเนี่ยหัวฉีดวางอยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่หัวเทียนคือทุกอย่างมันเห็นโดยที่เราแทบเหมือนเรียกว่าแทบเซอร์วิสแทบไม่ต้องยกถังน้ำมันเลยมึงเพราะมันไม่ต้องเลยครับข้างๆได้หมดไม่ต้องเลยเพราะโดยปกติรถทุกรุ่นมันจะชอบซ่อนอยู่ใต้ถังน้ำมันเวลาเราจะเซอร์วิสอะไรเราก็ต้องยกถังน้ำมันออกมาก่อนเราก็ถอดฝาตั้งเองได้เลยถ้ามีฟิลเลอร์เกตตั้งเองได้ใช่เพราะฝาวาล์วมันอยู่นี่ไม่ต้องยกถังเป็นแนวคิดที่ผมว่าทำออกมาโอเคนะครับส่วน2ตัวนี้จะเป็น Special Edition ครับตัวนี้มิลานโนออกแบบโดยใช้แนวคิดของการใช้งานในเมืองนะครับก็จะดูเนียบจะดูแบบใส่สูทขี่ได้นะครับส่วนเจ้านี่ชื่อโรกจริงๆอ่านว่ารัฟแหละแต่ภาษาอิตาลีเขาออกเสียงว่าโรกนะครับตัวนี้จะเป็นอารมณ์ใช้งานเออร์บันหน่อยก็คือใช้งานในชนบทหน่อยๆเขาก็จะให้ล้อที่วิ่งบนทางดินได้นะครับแล้วก็เป็นล้อซี่ตัวนี้ก็จะออกลุยๆหน่อยถึงเอนดูโรหน่อยใช่สีนี่สวยนะสีจะอารมณ์บอกเป็นสีเทาออกนมมีความเป็นเทาพาสเทลนะครับแต่นี้จะเป็นสีเทาด้านมีเกล็ดอ่อนๆนะครับตัวนี้จะดูดิบๆเลยพื้นฐานก็คือจะเป็นก็คือพื้นฐานเดียวกันหมดเลยแต่โอเคในแต่ละรุ่นรายละเอียดมันจะต่างกันเล็กๆน้อยๆอย่างพวกท่อชุบโครเมียมอันนี้ท่อจริงเลยไหมครับหรือว่าเป็นตัวโครเมียมตัวนี้กันร้อนท่อครับกันร้อนแต่ท่อจริงอยู่ข้างในตัวจริงอยู่ข้างในใช่แต่ถ้าตัวสโตนจะเป็นท่อสีดำครับแล้วอย่างราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับราคาเริ่มต้นที่ตัวสโตน610,000 บาทครับ610,000 บาทใช่แล้วก็ถ้าเป็น Special Edition หรือว่า Limited Edition เนี่ยก็จะเป็น675,000 บาทเพิ่มมาอีก 60,000 กว่าบาทแต่ก็คือเหมือนได้ความเป็นของแต่งเยอะขึ้นพวกคาร์บอนได้พวกโครเมียมอะไรขึ้นมาแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นตัว Limited ก็คือมันผลิตจำนวนน้อยนะครับ Moto Guzzi เขาจะอย่างคาร์บอนเองผลิต 1,921 คันทั่วโลก
นะครับ โอ้โห ซึ่งเป็นปีเกิดเราพอดี 1921 ครับครับ ครับผม โอ้โหมีความเป็นลิมิเต็ดด้วยอืมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นเลยของ Moto Guzzi ใช่ครับ และเห็นว่ามีโมเดลที่เป็น Enduro ด้วย ใช่ ใช่ไหมค ค รั รั บบ อยู่มุมนู้น V85TT ใช่ไหมครับ ใช่ครับ V85TT ตัว TT ด้านหลังเนี่ยย่อมาจากภาษาอิตาลีนะครับย่อมาจากคำว่า Toto Terrano แปลว่า all terrain เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแม้กระทั่งตั้งแต่ชื่อเลยครับ ครับ เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ทุกสภาพถนน ครับ อ่า ก็ดูจากทรงนี่เหมือนลุยก็ได้ถนนก็ได้เขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์ทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดี ใช่ครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ใส่เทคโนโลยีของ Moto Guzzi เท่าที่มีทั้งหมดมานะครับ ก็คือเป็นตัวชูตัวขายเลยล่ะครับ ครับ ก็คือได้จอสีมานะครับ ครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ ครับ ABS Traction Control แล้วก็มีในเรื่องของ Cruise Control มาให้ด้วย คำว่า V85 อย่างเมื่อกี้ V7 คือเครื่องยนต์700 V85 นั่นคือ850 850 ใช่ครับ โอ้แต่ทรงนี่มีความเป็น dual purpose เลยนะครับ เราจะมี 2 โมเดลนะครับ ก็คือ V85 ตัวธรรมดาสีเทานะครับ แล้วก็ตัวที่พี่เบนคอมอยู่ จะเป็น V85 Evocative Graphic ก็คือเป็นสีพิเศษ อันนี้คือ standard นี่คือสีพิเศษใช่ไหม ใช่ครับ โอ้แต่จากที่ไม่ค่อยไอ้นี่นะ ตอนแรกผมนึกว่าจะหนักนะ พอยกรถขึ้นมาตั้งตรงนี่รู้สึกว่าไม่ได้หนัก ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าเห็นคันใหญ่เหมือนจะหนัก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยปลายเท้าถึง แต่ผมเคยเจอสเต็ปรถดูว่าโพสปกติสูงกว่านี้นะ อันนี้เหมือนนี่คือเบาะสแตนดาร์ดเลยไหมครับ หรือว่าสเปคใคร เบาะสแตนดาร์ดครับ เอาเบาะสแตนดาร์ดเป็นนี้ ใช่ เลย ตัวเบาะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าจะคัสตอมมันจะมีให้เลือก 3 ระดับ ครับ ก็คือเบาะโลซีดตัวนี้เป็นสแตนดาร์ดแล้วก็มีเบาะไฮซีดอีกตัวหนึ่ง อ๋อ อันนี้คือตัวกลาง ใช่ คือสมมติถ้าเกิดคน สแตนดาร์ดเขาจะให้ตัวกลาง เบาะ เอาโลซีดได้ครับ หรือว่าถ้าสูงมากยุโรปจ๋าก็เอาสูงไปเลย ใช่ครับ แต่นี้ผมรู้สึกว่าพอดีเลยนะ พอดีเลย ได้จอสีด้วย แล้วอย่างตัวใหญ่ผมเห็นเป็นครูเซอร์เลย ตัวใหญ่ตอนนี้เราจะมี 2 โมเดลครับ ครับ ก็คือทางด้านโน้นออเดเช่1,400นะครับ Audace ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเครื่อง1,400 ซีซี โอ้โห แต่ตัวนี้จะค่อนข้างหนัก แล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศอย่างเดียวคงไม่พอสำหรับเครื่อง1,400แล้ว ครับ ก็เลยให้ออยล์คูลเลอร์มาด้านหน้า อืม ก็คงยังจะไม่มีน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังให้ออยล์คูลเลอร์มา แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่สูบวีวางขวางนะครับ แล้วก็เป็นเพาขับเหมือนกันหมด ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นสปอร์ตคุยเซอร์นะค ครั รับ บ ก็จะเป็นคุยเซอร์หน้าเปลือย ครับ ท้ายไม่มีอะไรนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบ็กเกอร์คุยเซอร์ละ ครับเราจะสังเกตว่าโชคข้างหลังจะมีซับแทงด้วย ใช่ครับ ช่วงหลังปรับตั้งได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาค่อนข้างมีน้ำหนัก อันนี้ก็คือโมเดลรุ่นเดียวกันแต่คนละสีใช่ไหม รุ่นเดียวกันแต่คนละสีครับ ตัวอ d เช่จะมี 2 สี แล้วก็เห็นมีอีกรุ่นหนึ่งมีหน้ากากเลย อีกรุ่นหนึ่งตัวนั้นเป็นแบ็กเกอร์คุยเซอร์เลยครับ ตัวใหญ่ที่สุดของเรา ครับ ชื่อ MGX 21 21นี่เครื่อง 2001หรือเปล่า เปล่าครับ เป็นเครื่อง 1,400 ซีซีนี่แหละ แต่ว่าเขาจะมีชื่อเล่นอยู่ ชื่อ The Flying Fortress ป้อมปราการลอยฟ้าเจ้านี้เขาจะมีพาร์ทคาร์บอนให้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ครับ ฝากระเป๋าข้างครอบถังแม้กระทั่งครอบล้อ หักขวาสุดเลยครับ แล้วมันจะตั้งง่ายขึ้น โอ้ ซึ่งเจ้านี้จะมีลำโพงมีอะไรมาให้เรียบร้อยเลย เวอร์วังอลังการมาก ใช่ อันนี้เห็นเป็นปีกผมนึกว่าแอโร่เดินมีลำโพงให้ด้วย ใช่ เขาเชื่อมบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีต่อสาย USB ได้ฟังวิทยุ AM FM ได้ โอ้แล้วผมชอบไมค์นะ ไมค์มีความแบบเป็นอนาล็อกอะเหมือนรถยนต์เลย ลองเปิดดูได้ครับ โอ้โหแล้วตรงกลางตัวนี้เหมือนเป็นมันลอยๆเป็นสามมิติขึ้นมานะ เฮ้ย มีตรง เพ นี้ ลงด้วย โอ้โห เนี่ยวัดรอบจะอยู่ฝั่งขวานี่นะครับ แล้วก็ในส่วนซ้ายนี่ก็จะเป็นความเร็วอู้เท่เว้ย แสดงว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกับตัว ออเดเช่ ออเด ใช่ เช่ ค เมื่อ รับ กี้แต่จะเหมือนใส่เปลือกใส่เขาเรียกว่าความสะดวกสบายเพิ่มเข้าไป ใช่ แล้วก็เป็น ครับ คาแรคเตอร์ของรถที่แบบว่า
ตัวนี้จะเป็น Cruiser ทัวริงเลย ทัวริงจ๋าเลย เป็นแบ็คเกอร์คุยเซอร์ก็คือเป็นทัวริงคุยเซอร์นั่นแหละครับซึ่งเบาะเองก็จะใหญ่กว่านั่งสบายกว่า ครับ แฮนด์ยกสูงกว่ามีกระเป๋าเก็บของมีวินชิลมีลำโพง ช่วยในการเดินทางได้ค่อนข้างเยอะ กระเป๋านี่แกะได้ไหมครับ กระเป๋าเปิดได้ครับ คือเปิดได้แต่ไม่ได้แกะออกมาไม่ได้ อ๋อแกะได้ครับจะมีถุงเก็บของไว้ให้ด้วย คาร์บอนด้านนะผมชอบเลยเป็นคาร์บอนที่แบบทำให้แบบรถแบบดูแบบเวอร์วังอลังการนะครับ แล้วอย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ 855,600 บาทครับ 850,000 ใช่จริง ๆ ก่อนหน้า ไม่ถึงล้านน่ะ จริง ๆ ก่อนหน้านี้มันแพงกว่านี้ ครับ นะครับแต่ว่าตอนนี้มีแคมเปญพิเศษสำหรับ Audace แล้วก็ MGX ครับ ราคาลดมาเกือบครึ่งเลยแหละ โอ้800,000ผมคิดว่าตอนแรกนี้ถ้าเดาตอนแรกคิดว่ายังไงต้องมีล้านสองบวกนะคิดว่าดูจากอารมณ์นะ ใช่ครับ 850,000อะไรอย่างถ้าเป็นออเดเช่ตัวนั้นนะครับ Audace 650,000กับ70 บาทครับ 600,000 กว่าเอง ใช่ ได้เครื่อง1,400ด้วย ใช่ โอ้โหอยากจะรู้เรื่องการเซอร์วิสเมนเทนแนนซ์นะเขาบอกว่ารถอิตาลีนำเข้าจากอิตาลีการเซอร์วิสเมนเทนแนนซ์จะมีค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าทุกเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วสูงขนาดไหน จะมีแยกให้ดูระหว่าง Aprilia แล้วก็ Moto Guzzi นะครับแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลเนี่ยจะมีดีเทลแตกต่างกัน ครับ นิดหน่อย ครับ นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่คนมองว่ารถอิตาลีเซอร์วิสแพงเนี่ย ครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันเครื่องอีกเกรดหนึ่ง ครับ นะครับอย่างมอเตอร์กุซี่เองเนี่ยใช้เกรด 10W60 ซึ่งในท้องตลาดทั่วไปหาไม่ค่อยได้นะครับ ใช่ ส่วนอ p ิเลียเองเนี่ยพื้นฐานจะอยู่ที่ 10W40 หรือว่า 50 แต่ว่าในคู่มือเนี่ยเราแนะนำที่ 50 นะครับ เพราะว่าตัวรถค่อนข้างร้อนใช้หนืดหน่อย ครับ ประมาณนี้ก็ตามชาร์ตนี่เลยครับเซอร์วิสครั้งแรกของอ p ิเลียเนี่ยอยู่ประมาณ 7-8,000 บาท เราเซอร์วิสทุก 10,000 กิโล ก็แปลว่าน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนทุก10,000 โลเลย ทุก10,000 โลเลยใช่ครับ ก็ทุก 8,000 กว่าบาท ใหญ่สุดคือ 20,000 โล ใช่ครับ แล้วก็ถัดไปที่ 30,000 โลก็จะเหลือ 8,000 เหมือนเดิม ใช่ครับ ก็คือเหมือนจะสลับทุก10,000 โล ใช่ครับทุก10,000 โล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ p ิเลียเนี่ยพื้นฐานเป็นรถแข่ง ครับ นะครับเพราะฉะนั้นการเซอร์วิสเนี่ยก็จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึง ครับ นะครับแต่อย่างมอเตอร์กุซี่ถ้าขยับมานิดนึงมอเตอร์กุซี่เองเนี่ยจะถูกลงไปเลยครับแล้วก็จะยืนพื้นเท่านี้ตลอด ก็เนี่ย1,000 โลแรก 5,000 เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใช่ใช่ แล้วพอ ครับ 10,000 โลก็คือ 5,000 ใช่ครับจะเท่านี้ตลอดเพราะว่ามอเตอร์กุซี่เองอะตั้งวาล์วทุกระยะนะครับด้วยความที่วาล์วเป็นกระเดื่องวาล์ว ครับ และค่าแรงมันไม่ได้ขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องยกถัง มันเปิดทำได้เลย ใช่ เพราะฉะนั้นราคาก็จะประมาณนี้ไปตลอด ตอนแรกผมคิดว่าสวิตช์ใหญ่ต้องเป็น10,000นะเนี่ยกลายเป็นว่าสวิตช์ใหญ่นี่แพงกว่าสวิตช์เล็กแค่1,000 เดียวเอง ใช่ ด้วยความที่รถตั้งวาล์วง่าย แล้วก็เราไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่มีเรื่องการซ่อน ครับ ในการเปลี่ยนโซ่ ครับ นะครับเพราะว่าเราใช้เป็นเพลาแสนโลก็ไม่พัง ใช่ เพราะฉะนั้นจะไม่มีระยะที่ใหญ่มากๆ ถึงก็ต้องเปลี่ยนเพลาเปลี่ยนคลัตช์อะไรเงี้ยเพราะว่าคลัตช์หวีเองก็ค่อนข้างทนอยู่แล้ว ใช่รถยนต์นี่เราอยู่มันเป็น ใช่ ใช่นึกออกพอพูดคำว่ารถยนต์อ่ะมันยืดยาวไปหมดเลย ใช่เพราะว่าจริงๆมอเตอร์กุซี่อย่างที่บอกแล้วครับพื้นฐานเครื่องรถยนต์เพราะฉะนั้นการเซอร์วิสเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นรถยนต์คันหนึ่งไปเลยดีกว่า ผมว่าแสดงว่าขัดชุดหนึ่งนี้ต้องมีเหยียบ100,000 โลได้ไหมครับ ถึงไหม น่าจะได้เกินครับ ใช่ไหม เพราะว่ารถแรงม้าไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือต้องทำพอเรานึกภาพนะอย่างถ้ามอเตอร์ไซค์เราจะเห็นว่าเป็นแผ่นคัดเล็กๆๆๆๆเรียงกันอยู่หลายๆแผ่นมีเหล็กสลับแต่พอเป็นพูดคำว่าคัดรถยนต์อ่ะมันมีแผ่นเดียว ใช่ แล้วก็เป็นหวีคัดซึ่งแผ่นคัดนี่หนาแบบอยู่ลืมอ่ะแล้วอย่างเรื่องของวารันตีอะครับ วารันตีเนี่ยทุกรุ่นเราให้ 2 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับซึ่งขี่เท่าไหร่ก็ได้ 2 ปีขี่100,000 โลเราก็ยังวารันตีให้อยู่ ครับ นะครับซึ่งเข้ามาเคลมเข้ามาอะไรกันได้ตลอดนะครับมีปัญหาอะไรติดต่อกันได้นะครับส่วนถ้าไม่สะดวกเข้ามาเราก็จะมีแคมเปญพิเศษครับก็คือมีรถโมบายเซอร์วิสรับส่งให้ด้วย โทรเข้ามาทางฝั่งเซอร์วิสได้เลย หรือว่าติดต่อเซลล์ที่ขายไปก็ได้ครับ ครับ เราดูแลให้ตลอด แต่โอเคเรื่องวารันตีก็คือเงื่อนไขต้องมาเซอร์วิสที่ศูนย์ ใช่ครับ แต่จริงๆถ้าผมเห็นค่าเซอร์วิสอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำข้างนอกเลย ใช่ครับ เซอร์วิสลงประวัติศูนย์ไปก็คุ้มแล้ว ใช่เพราะว่าจริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกนะครับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้ก็จะไม่ทราบหรอก ใช่ นะครับแต่ว่าลูกค้าที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่กับเราตลอดเหมือนกัน บางคนอยากเซอร์วิสถี่ขึ้นนะครับบางคนอยากจะทุก 5,000 ดีกว่าก็มาได้ เพราะว่าราคามันไม่ได้สูงขนาดนั้น เราไปดูในส่วนของห้องเซอร์วิสหน่อยดีกว่าปกติห้องเซอร์วิสนี่
คนนอกเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ วันนี้เราจะเข้าไป ใช่ ถ่ายกันเลย ทางทีมช่างกำลังทำงานจริงๆเลยนะครับดูพวก Special Tool ทั้งหลายนะครับไม่ใช่ว่าพวกนี้คือจะเป็นพวกเครื่องมือแปลกๆเลยกำลังผ่าเครื่องอันนี้เครื่องอะไรอะครับ เอาเป็น Aprilia Tuono ครับ Tuono 1,100ครับผม ก็คือเครื่องพื้นฐานเดียวกับพวก RSV4 ก็อ ใช่ครับ หน้าตาใกล้ๆไซส์ประมาณนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม ใช่ครับ แต่จะแตกต่างกับ ISV4 นิดหน่อยครับสำหรับ Tuono พวกนี้ทำซ่อมยากไหมครับ ไม่ยากครับ ก็ไม่ยากแต่ว่าต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ได้รับการอบรมมาพอสมควรครับครับ โอ้แต่เครื่องมันเล็กมากเลยนะเนี่ย ใช่ครับ ผมดูไซส์แล้วแบบตัวนี้ก็1,400ใช่ไหมครับ 1,100ครับ 1,100 Tuono 1,100ใช่ครับ ทำไมรู้สึกเหมือนเครื่องไม่ใหญ่เลย ใช่ครับยกขึ้นยกลงง่ายครับ สะดวกไม่ยาก นี่เครื่อง4สูบด้วยนะ ใช่ครับ4สูบ V โอ้เสื้อดูแบบดูไม่ใหญ่เลย ครับ โอ้แล้วดูแคมเนี่ยแคมแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ อันนี้แคมของรถซิ่งเลยนะปกติถ้าเกิดแคมรถทั่วไปรถเดินทางนะมันจะเป็นแคมที่แบบมนๆหน่อย ครับ อันนี้เห็นความแหลมนี่คือองศาแคมสูงซิ่งแน่นอน แล้วอย่างโมโตกุซี่อะครับเซอร์วิสยากไหมครับ โมโตกุซี่จะเซอร์วิสไม่ยากครับง่ายเหมือนกันครับเพราะด้วยการที่เขาวางเครื่องให้หันข้างอะครับเวลาเราเซอร์วิสอะไรมันก็จะถอดเข้าต่อง่ายเลย แทบไม่ต้องยกถังออก ใช่ครับ เลย ใช่ ทุกอย่างมันอยู่ให้เห็นข้างหน้าหมดเลย ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นโปรแกรม ครับ ในการเช็คปัญหา ครับ เกี่ยวกับรถทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยปัญหาทั่วไปที่เกิดขึ้น ก็คือเอาง่ายมาถึงพวก fault error ใช่ครับ เราจับคอมมันก็โชว์หมด ใช่ครับ ไม่ต้องมานั่งงมแล้วก็ซ่อมเป็นจุด ใช่ครับผมครับ โอ้เพิ่งเคยเห็นเครื่อง เอาพิเลียอยู่ข้างนอก มีแค่นี้แหละครับ ปกติเห็นแต่มันอยู่ในเปลือกดูแล้ว ก็เหมือนนึกว่าไซส์ปกตินะนี่ดูไซส์ไม่ใหญ่เลย นี่แหละครับทั้งหมดของขุมพลัง คนเดียวยกไหวไหมครับอย่างงี้ 2 คนดีกว่า สอง ค ครับ น บ เรามาคุยเรื่องตัวโปรโมชั่นเนี่ยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างครับ โปรโมชั่นผมแบ่งเป็นกลุ่มแล้วกันครับ ครับ ตอนนี้ตัว V7 นะครับ เป็น Moto แคตตากรี V7 ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีที่เหมือนกันเลยก็คือมีกิฟต์วอเชอร์ของอภัยสตาร์นะครับ เอาไปซื้ออุปกรณ์ป้องกัน 10,000 บาท ครับ นะครับ ประกันชั้น 1 นะครับบริการรถไซส์แอสซิสแตนต์ ครับ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เป็นน้ำยาดูแลรักษาหมวก ครับ ของอีปอนนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันในแต่ละตัวเนี่ยก็คือกิฟต์วอเชอร์ ครับ นะครับ ตัว V7 เนี่ยจะมีกิฟต์วอเชอร์ให้ 90,000 บาท ครับ นะครับ หรือจะเลือกรับเป็นชุดนี้ก็ได้ครับ เขาเรียกว่าชุดสเก็ตไบค์คิดนะครับ เป็นชุดแต่งจากอิตาลีเลย ครับ นะครับ ก็จะมีโม่ง มีโม่ง มีถังน้ำมัน ถังน้ำมัน นะครับ ฝาข้าง แล้วก็ตัวครอบเบาะท้ายนะครับ จะมีให้เลือก 3 สี ถ้าเลือก บทสวยนะ ถ้าเลือกเจ้าพวกนี้ไปก็ตัดกิฟต์วอเชอร์ออกนะครับ 90,000 แต่ว่าชุดเนี้ย160,000นะครับ ค่อนข้างคุ้ม แสดงว่าตัว V7 Stone ราคาเท่าไหร่นะครับเริ่มต้น V7 Stone ราคา 601,000ครับ 601,000ถ้าเกิดเอาตัว Standard ก็คือมีกิฟต์ให้ 90,000 ใช่ครับ หรือเอาเป็นชุดแต่งอย่างนี้มี 3 สีนะ มีสีแดง สีแดง อันนี้จะเป็นแดงดำนะครับ แล้วก็เดินทอง เดินคิ้วทองนะครับ แล้วก็สีเทา มีตัดน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสีอะไร สีเขียวครับ เขียว ออกแนวพวกเขียวแมงทับหน่อยนะครับ ใช่ครับ เป็นเขียวดำทอง แต่หลังคือจะได้โม่งได้ตูดมดนะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษมีถังเหมือนกันไหมครับ ถัง แต่คื เหมือนกัน ทำสี ใช่ครับ แต่เป็นถังสี โอ้แต่ซ็ต ก็คือเป็น 160,000 เป็นชุดมาเลย100,000 กว่าบาทนะครับ แล้วอย่างรุ่นอื่นนะครับ อย่างตัวใหญ่ อย่างตัวใหญ่นะครับ เครื่องบรรสีทั้ง 2 ตัว Audace แล้วก็ MGX 21 นะครับ ก็จะมีกิฟต์วอเชอร์ให้ 90,000 บาทเหมือนกัน ก็เหลือ 700,000 กว่าบาท โอ้โหเมื่อกี้8,500ผมว่าถูกแล้วนะ ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัว V85 TT V85 ก็จะเป็นตัว Dual Purpose นะครับ ใช่ครับ Enduro ตัวนี้ด้วยความที่รถเพิ่งเข้ามาไม่นานนะค ครั รับ บ ก็จะมีกิฟต์วอเชอร์ให้อยู่ 50,000 บาท อืม ส่วนอย่างอื่นประกันชั้น 1 อะไรก็เหมือนกันหมดเลย ครับ ครับผม และในส่วนของตัว Alpilia ครับ อภิเลียเองก็มีกิฟต์วอเชอร์ให้ 50,000 บาทเหมือนกันครับ ครับ อ๋อ ก็คือทั้ง 2 รุ่นทั้ง Factory ทั้ง ทั้ง Factory ทั้ง Double R เลยครับ จะมีเท่ากัน กีวอเชอร์50,000 บาท แล้วก็พวกเมื่อกี้ที่บอกว่ามีประกันชั้น ประกันชั้น 1กิฟต์วอเชอร์อภัยสตาร์ 10,000 บาท ครับ นะครับ มีรถไซส์แอสซิสแตนต์ ครับ แล้วก็น้ำยาดูแลรักษาหมวกของอีปอนให้ 1 ชุด นอกเหนือจาก 50,000 บาท นอกเหนือจาก 50,000 บาท ใช่ เมื่อกี้ ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าตอนนี้โมโตเพล็กมี4 สาขาใช่ไหมครับที่นี่สุขุมวิท26และอีก3ที่นี่ ใช่ ที่ไหน ครับอีก3ที่ก็คือบางโพครับ ครับ อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีขอนแก่นนะครับเป็นหัวเมืองภาคอีสานแล้วก็มีภูเก็ต ครับ ที่อยู่ภาคใต้นะครับส่วนในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีแผนเปิดอีกเหมือนกันนะครับตามหัวเมืองให้ครบแล้วก็เดี๋ยวจะกระจายไปเรื่อย ครับ ๆคำว่า Motoplex เนี่ยก็คือต้องขาย4แบรนด์นะครับก็คือ Piaggio ครับ Vespa Moto Guzzi และ Aprilia ก็คือง่ายโมโตเพล็กที่อื่นเข้าไปก็จะเป็นฟิลอารมณ์นี้หมดเลย ใช่ครับ ครับ จะเป็นอารมณ์นี้แล้วก็จะมีเซอร์วิสทุกที่เหมือนกัน ครับแล้วอย่างปกติมาก็จะมีเรื่องตัวรถทดสอบให้ลองเหมือนกัน ใช่ครับมีครับก็จะมีให้ทั้ง Moto Guzzi ทั้ง Aprilia เลย ได้ไปผมอยากฟังเสียงโมโตกุซี่มากเลย เมื่อกี้ต้นคลิปเนี่ยเราสตาร์ท RSV4 ไปละยังไม่เคยได้ยินเลยโมโตกุซี่สูบวีมเป็นไงนะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าปะ เชิญด้านหน้าเลย ถ้าเกิดคนอยากมาลองนี่ต้องใช้อะไรยังไงบ้างครับ ถ้าจะมาลองก็ขอเป็นใบขับขี่ ใบขับขี่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันส่วนตัวอย่างหมวกกันน็อก ครับ หรือว่าถุงมืออะไรก็เอามาได้ก็เอามาครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทฟังอีกทีนะครับ เชิญเลยครับ โหจอสีสวยมากเลย เดี๋ยวผมปิดให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวต้องรอมันดับก่อนนี่ตอนปิดจอเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูตอนเปิดโคตรหล่อเอาพิเลีย V4 นะครับแอบสูงเหมือนกันนะดูรถเนี่ยเหมือนไม่ค่อยยาวนะครับสั้นๆแต่เนี่ยปลายเท้าผมนี่อันนี้คือบัลเล่ของจริงเลยอย่าบอกว่าเสียงดูดใต้ถังเสียงโคตรโหดเลยดังกว่าท่ออีกจังหวะเร่งนะครับแล้วก็โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นท่อสแตนดาร์ดครับเสียงเครื่องจะดังกว่าท่อ แต่เสียงดูดเพราะอะไรอะเสียงดูดแบบนี่ขนาดไม่มีโหลดนะยังฟอฟดังขนาดนี้ถ้าวิ่งในสนามแบบมีโหลดมีอะไรนี่ผมว่าแบบหวานหูเลยอะ ใช่ หวานหูเลย เสียงเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับเครื่อง V4 กลายเป็นว่านี่ไม่อยากให้ท่อดังนะเพราะอยากได้ยินเสียงดูดมากกว่า ใส่ท่อดังแล้วเดี๋ยวกลบเสียงดูดหวานๆไปนี่บอกตามตรงเกิดมาผมยังไม่เคยได้ยินเสียงโมโตกุซี่เลยนะครับว่าเป็นไง อันนี้จะเป็น V7 ใช่ไหมครับ V7 ครับสตาร์ทแล้วจะตกใจนิดหน่อย ทำไมมันดังนะครับ มันดึงครับ ถ้าเบิ้ลเครื่องเขาจะดึงขวาไปเลย จะเป็นฟิลที่เวลาเราเบิ้ลนะครับรู้สึกแล้วรถมันจะโยกอย่างเงี้ยเป็นรถที่หน้าตาดูในรูปผมคิดว่าหนักมากๆเลยนะแต่พอมาลองค่อมมาลองขับคันจริงเนี่ยยังไม่ถึงขนาดแค่ค่อมอ่ะฟิลไม่เหมือนรถ700ผมว่าอารมณ์มันเหมือนประมาณแบบถ้าเทียบกับรถคลาสสิกยุคโบราณประมาณ500กว่าซีซี600ซีซีประมาณนั้นเลยไม่เหมือนไซส์700แบบอันนี้เป็นอันนี้สงของการประกอบอิตาลีแหละครับด้วยวัสดุด้วยอะไรเขาค่อนข้างจะมีเทคโนโลยีเขาพอสมควรที่ทำให้น้ำหนักมันเบาได้ด้วยหน้าตาแบบนี้ก็มีโหมดเหมือนกันนะครับตัวนี้ใช่ครับตัวนี้โหมดเนี่ยก็จะเอาไว้ปรับข้อมูลในหน้าจอนะครับว่าเราอยากได้ข้อมูลส่วนไหนมาดูนะครับแล้วก็จะมีบอกเกียร์ให้นะครับแล้วก็มีบอกระดับ traction control ให้ด้วยคันเร่งสายครับอันนี้เป็นตัวประกอบเฉยๆโอเคคันเร่ง Moto Guzzi ยังมีคันเร่งไฟฟ้าอยู่แค่2รุ่นก็คือ MGX 21แล้วก็ V85 ครับอย่างพวกนี้อย่างที่ผมบอกเขาพยายามจะไม่ใส่เทคโนโลยีเพื่อให้มันเป็นรถที่ง่ายเน้นความคลาสสิกให้มันเซอร์วิสง่ายไม่มีอะไรให้มันยุ่งยากใช่ครับแต่ไปใส่ในเทคโนโลยีไปใส่กับอีก2รุ่นนั้นแทนใช่ครับชอบความที่แบบปิดแล้วมันแบบมีการตอบสนองว่าแบบใช่แต่จริงๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า
อาการสายหรือ ครับ อาการบิดขวาเนี่ย ครับ มันจะหายไปต่อเมื่อเราขับ 2,000 รอบขึ้นไป เขาจะนิ่งเลยแล้วจะเป็นรถที่ค่อนข้างล้มยาก ครับ เพราะว่าด้วยเครื่องรถมันหมุนแนวเนี้ยครับเขาก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆเขาจะพยายามตั้งตรงอยู่ตลอด พอนึกออกไจโรเขาเรียกว่าแรงไจโรมันจะเกิดไม่เหมือนพวกรถวางตาม ใช่ ยาง ใช่ มองเป็นรถยนต์มันก็คือรถสูบบีอะ ใช่ สูบบีของรถยนต์เลยโอ้แต่เสียงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย2 สูบเอาเรื่องนี่ท่อเดิมใช่ไหมครับ เดิมครับ โอ้ท่อเดิมมันเสียงอย่างนี้เลยเหรอ เป็นรถท่อเดิมที่ค่อนข้างดัง คือเสียงมันจะเป็นโทนแบบนุ่มๆโทนต่ำสไตล์รถสอง ใช่ รถสองสูบอะ เสียงเขาจะไม่แผด คือเราฟังเขาเรียกว่าเสียงมันจะเป็นเหมือนเซอร์ราวด์รอบเรา ใช่ แต่ถามว่าดังกวนชาวบ้านไหมอารมณ์เนี่ยไม่ได้ดังกวนชาวบ้าน ใช่ แต่มันดังแบบให้เขาเรียกว่าคนขี่มันนะ ใช่ แต่ไม่ได้ลั่นแบบแป๊ดสไตล์พวกรถแบบสูบเยอะๆที่แบบเสียงจะแหลม ใช่ครับ ๆแต่เสียงมันหล่อเอาเรื่องจริง ตอนแรกผมคิดว่าเสียงไม่น่าจะแบบสไตล์รถคลาสสิกแบบเสียงไม่ต้องเอาอะไรมากต้องใส่ท่อถึงจะมีอารมณ์หน่อย อันนี้ท่อเดิมมาได้อารมณ์เลยนะเนี่ย แล้วจริงๆถ้าสังเกตตอนนี้รอบเครื่องค่อนข้างต่ำแล้ว ครับ เพราะว่าเครื่องระบายความร้อนด้วยลมเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือต้องใช้ความร้อนนิดนึง ม ตอนเครื่องเย็นเขาจะเร่งรอบสูงหน่อย อ๋อ เพราะตัวนี้มีระบบช่วยการออกตัวด้วย ก็คือช่วยเร่งรอบให้ ครับ นะครับ พอเครื่องร้อนเขาก็จะดรอปรอบลง อืม อ่า โหแต่เสียงเดินเบามันเท่นะมันแบบมีแบบตึ๊ดแบบไม่ได้เดินถี่เรียบ เป็น เห ลู มือน ก สไตล์รถหัวฉีดปกติ ใช่ มันจะเดินแบบมันมีสะดุดนิดแต่นี่มันไม่ได้สะดุดของรถไม่มีปัญหาแต่คือเป็นคาแรคเตอร์ ใช่ ของรถ2 สูบด้วยแบบว่าตึ๊บมา แล้วก็เสียงตรงเครื่องตรงกลางเนี่ยครับคือเสียงคัดถ้าทำคัดหาย อืม คัดแห้ง โอ้แสดงว่าอย่างนี้ ถ้าเป็นคัสเหมือนรถยนต์เตะเกียร์ 1ก็ไม่แตกนะครับ ใช่ครับ โอ้นี่ไงปกติทุกคนเวลามีคนจะถามผมเข้ามาเยอะนะว่าเอ้ยทำไมพี่เวลาตบเกียร์ 1อ่ะมันแก๊กมันจะพังหรือเปล่า แต่ด้วยความที่มันเป็นคัสหวีคัสเหมือนรถยนต์เนี่ยนี่เกียร์ว่างนะครับ นี่คือเข้า1ละเนี่ยนี่คือเข้า1แล้วนะ มีแต่คนบอกว่าเกียร์นุ่มมาก เกียร์นุ่มมากคือเข้าแล้วคิดว่าเกียร์ยังไม่เข้า ใช่ แต่ไฟเอ็นอะไฟนิว ไฟ โตร เอ็น มัน ดับ หายไปแล้ว ใช่ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สไตล์รถเกียร์รถคัดแห้งหวีคัดนึกภาพเหมือนเวลาเราขับรถยนต์เกียร์ธรรมดาที่เราเหยียบคัดไว้แล้วเราก็เข้าเล่น 1-6 อ่ะ ใช่ จะเป็นอารมณ์นั้นที่จังหวะที่เราเข้าเกียร์น่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกึกกักอะไรให้มันแบบให้เราตกใจนะบางคนไม่ชินก็จะตกใจอุ้ยมันมีการเอนเกจนิดนึงโอ้เสียงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยพามาชมนะครับทุกส่วนเลยของ Motorplex สาขาสุขุมวิท 26 จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็คือ Motorplex Bangkok ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มีหลายสาขาเพิ่ม มีหลายสาขาค ก็ รับ เลยเปลี่ยนจาก Bangkok เป็นตัวสุขุมวิท สุขุมวิท 26 26 ใช่ เพราะว่าเอาชื่อสถานที่มาดีกว่า ครับ ว่าจะได้ทราบด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนจากชื่อเรา โอเคก็สำหรับคนที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับ ทาง Motorplex มีของรางวัลให้ 100 คนแรกนะครับสำหรับคนที่เข้าไปตอบแบบสอบถามในเซอร์เวย์นะครับ เอามา เดี๋ยวผมหยิบ ทีมงานครับ อ่า ขอ มี 2 อย่างนะครับสำหรับ 100 คนแรกที่เข้าไปกรอกแบบ2เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ 100 คนแรกเข้าไปตอบเซอร์เวย์จะได้หมวกนะครับอัลพิเลียหล่อเลย ด้านนอกจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างในแก๊ปเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กระเป๋าผ้าอันนี้จะมี4โลโก้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคนที่เข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะก็เข้าไปตอบเซอร์เวย์หน่อย100 ท่านแรกนะครับ100 ท่านย้ำว่า100 ท่านนะครับโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เกตมากเลยนะครับที่ ยิน มา ดี ให้ข้อมูล ยินดี ได้ ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจรถลองเข้ามาดูคันจริงๆได้ที่นี่นะครับโมโตเพกโอเคครับวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนเรื่องราวโดยประมาณแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เกตสวัสดีครับ